สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายวิชานี้นะครับในวันนี้ผมได้เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงรัตติพร โลดแสงเรืองผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินมาช่วยอธิบายในหัวข้อการประเมินอาการผู้ป่วยฉุกเฉินเบื้องต้นสวัสดีค่ะทุกท่านดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงรัตติพร โลดแสงเรืองเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคะผ่านการอบรมภัยพิบัติทั้งประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอเมริกาปัจจุบันได้เข้าร่วมในการจัดตั้งทีมต่อต้านภัยพิบัติร่วมกับประเทศในทวีปอาเซียนนะคะครับและต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงรัตติพร โลดแสงเรืองจะมาบรรยายให้พวกเรารับฟังกันครับ